วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสปริงนะครับพอดีมีเพื่อนๆหลายๆท่านถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสปริงตัวนี้คือสปริงแม่พิมพ์นะครับขนาด OD 16 ID 8นะครับ OD คืออะไรนะครับ OD คือเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด16มิลนะครับด้านนอก ID คือเส้นผ่าศูนย์กลางด้านในขนาด8มิลนะครับนี่คือ ODID นะครับก็คือเวลาจะไปเซิร์ชหาซื้อก็คือสปริง OD 16 ID 8สปริงแม่พิมพ์นะครับราคาจะอยู่ประมาณ30ถึง50บาทแล้วแต่ร้านนะครับลองหาดูทีนี้ส่วนเรื่องความแข็งก็เขาจะแบ่งตามสีครับก็คือเหลืองอ่อนสุดนะครับน้ำเงินแดงเขียวน้ำตาลก็เรียงมาเลยค่อยๆแข็งขึ้นทีนี้เวลาเลือกเนี่ยเราไม่ได้เลือกแค่ความอ่อนความแข็งนะครับต้องดูระยะการหดตัวของมันด้วยจะสังเกตเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยช่องว่างมันเยอะเพราะตัวสปริงเนี่ยครับมันเล็กมันก็จะหดตัวได้เยอะน้ำเงินก็จะหดได้น้อยลงนะครับเหลืองนี่หดได้ 50% น้ำเงินหดได้ 40% แดง 30% เขียว 20%น้ำตาล 16พอหดตัวได้ 50% หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราซื้อสปริงยาว40มิลมาเวลาที่มันบีบลงไปครับโดนน็อตบีบไปหดสุดๆของมันนะครับมันจะหดเหลือ20มิลแปลว่าอะไรครับแปลว่าเรามีระยะฟรีเยอะมันสามารถเลี้ยวได้เยอะแล้วก็นิ่มด้วยแต่ถ้าเราใส่น้ำเงินมันก็จะเลี้ยวได้น้อยลงแล้วก็แข็งขึ้นหน่อยอันนี้พูดถึงบนสมมุติฐานที่วงเลี้ยวแบบไม่จำกัดนะครับแต่จริงๆแล้ววงเลี้ยวของมันมีข้อจำกัดอยู่แล้วก็คือยังไงมันจะชนทรัคก่อนแต่ผมเคยลองใช้3ตัวแล้วไม่มีปัญหามันยังเลี้ยวได้สุดแต่ถ้าเป็นเขียวกับน้ำตาลเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะยังเลี้ยวได้สุดไหมเพราะมันยุบได้น้อยเหลือเกินนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจถ้ามีใครรู้มาคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ก็ได้ครับเพราะผมยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันเพราะส่วนหนึ่งคือผมต้องการให้มันนิ่มลงซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นเขียวกับน้ำตาลเนี่ยมันน่าจะแข็งขึ้นผมก็เลยใช้อยู่แค่3สีแดงน้ำเงินเหลืองแล้วมาอาศัยเปลี่ยนความยาวเอานิดหน่อยเช่นสมมุติว่าใช้เหลือง40มันยังนิ่มไปผมอาจจะไปใช้เหลือง45ใช้น้ำเงิน40นิ่มไปก็อาจจะไปน้ำเงิน45แต่อันนี้คือพูดถึง CX7 นะครับถ้าเป็น S7 เนี่ยมันใส่ได้แค่40เพราะว่าขอบน็อตเนี่ยไอความยาวของน็อตเนี่ยมันชนขอบของตัวทักละมันไม่สามารถเปลี่ยนความยาวน็อตได้แต่ถ้าเป็น CX7 เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนความยาวน็อตได้มันสามารถเพิ่มความยาวสปริงช่วยได้นะครับทำให้เราสามารถเลือกระดับความแข็งของสปริงได้มากขึ้นเช่นถ้าแทนที่จะเลือกแค่เหลืองแดงน้ำเงินเหลืองน้ำเงินแดงเราสามารถเลือกได้ว่าเหลือง40เหลือง35เหลือง45หรือเหลือง50นะครับน้ำเงิน40น้ำเงิน45หรือว่าแดง40แดง45ทำไมผมไม่พูดว่าแดง50เพราะว่าแดง50เวลาใส่จะใส่ยากมากครับเพราะว่ามันสุดปลายน็อตแล้วมันบีบช่วยไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นเหลืองเนี่ยมันยังเอามือบีบช่วยได้น้ำเงินนี่ผมว่าก็บีบยากมากแล้วครับแต่มันก็ยังพอได้นะครับแต่ว่าก็จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำครับแต่ถ้าคนใส่น็อตยาว75เนี่ยใส่50ได้แต่75บางคนจะมีปัญหาติดเดือยที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็อันนี้ฝากไว้เป็นข้อมูลครับเผื่อจะใช้ในการเลือกสปริง